สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำสายกุกกอกนะคะเห็นไหมคะมันภูหลวงนี้ปิดหน่อยเดียวค่ะก็รวดเร็วทันใจนะคะเปิดปั๊บเลยนะคะปู่เราก็ชื่นฉ่ำนะคะดูน้ำสิคะขึ้นสะพานแล้วนะคะนี่ก็โอ้ยป้าคำสายไม่ไปหรอกกลัวเหนื่อยทั้งคืนนะคะก็นอนไม่หลับค่ะน้ำท่วมก็มานอนตรงที่ในร้านเลยนะคะน้ำท่วมก็ดูไปนะคะเดี๋ยวก็ปิดอีกละค่ะหมอกหินเดี๋ยวก็ขึ้นอีกนะคะคอยดูนะคะเฝ้าคอยดูค่ะแป๊บหนึ่งมันก็ขึ้นอีกแล้วนะจะขึ้นปิดอีกแล้วค่ะโอ้ยยายจะพุ่งเรื่องอีก100อ่ะเด้อขายของไม่ได้หรอกวันนี้ค่าทางแม่ต้องใส่แม่จะได้ขายเยอะวันนี้เพราะว่าแม่ต้องใส่จะได้ไลฟ์ไงนี่อะไรเราไปตากฝนทำไมนี่ไปเข้าบ้านไปแล้วตากคนหิวข้าวรู้อยู่ว่าหิวข้าวไปหิวข้าวกันไหมหนาวเลยเนี่ยก็หนาวแล้วเนี่ยตากฝนทำไมเนี่ย
ก็หมอกก็จางไปนะคะ หมอกก็จางไป น้ำก็ไหลเรื่อยๆแห้งหมดแล้วนะคะสะพานก็แห้งแล้วนะคะกำลังหมอกหินขึ้นค่ะ หมอกหินกำลังขึ้นตีนเขาภูหลวงนะคะ ขึ้นจากทุ่งนานะคะนี่เห็นไหมคะก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ